บนโซเชียลแชร์วิธีปฐมพยาบาลเมื่อก้างปลาติดคอคือให้กลืนอาหารเป็นก้อนเช่นข้าวปั้นขนมปังกล้วยเพื่อให้ไปดันก้างปลาที่ติดอยู่หลุดออกหรือดื่มน้ำส้มสายชูเพื่อทำให้ก้างปลานิ่มลงชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับก้างปลาติดคอให้กลืนอาหารเป็นก้อนลงไปช่วยได้จริงไหมครับมันไม่มีหลักฐานว่าช่วยนะครับมันอาจจะไปเกี่ยวให้ก้างปลาหลุดมาก็ได้ในสมมติฐานแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันอาจจะเข้าไปตอกก้างปลาให้ลึกเข้าไปอีกหรืออาจจะไปทำให้ก้างปลาครูดเป็นแผลที่ใหญ่ขึ้นก็ได้เหมือนกันครับดังนั้นจึงอาจจะมีอันตรายได้ด้วยซึ่งวิธีที่แชร์มาเนี่ยไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการเอาก้างปลาออกแล้ววิธีดื่มน้ำส้มสายชูเพื่อให้ก้างปลานิ่มลงล่ะครับด้วยน้ำส้มสายชูในความเข้มข้นที่มนุษย์สามารถรับประทานได้เนี่ยไม่มีความสามารถในการกัดกร่อนก้างปลาได้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยความเป็นกรดที่เรารับประทานเข้าไปแทนที่จะทำให้ก้างปลาหลุดนะครับอาจจะทำให้มีความระคายเคืองลำคอหรือว่าหลอดอาหารเพิ่มขึ้นครับก็ไม่ควรที่จะทานพวกน้ำส้มสายชูหรือของที่เป็นกรดเหล่านี้ลงไปแล้วจริงๆถ้าก้างปลาติดคอต้องทำยังไงล่ะครับส่วนใหญ่ก้างปลาถ้าเป็นก้างเล็กๆฝังตื้นๆนะครับใช้วิธีการดื่มน้ำเปล่ากลั้วคอหรือลองพยายามไอเบาๆถ้ามันจะหลุดมันก็จะหลุดเองแล้วครับถ้าเกิดว่าลองทำวิธีนี้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหลุดไปเองได้เนี่ยอย่าเพิ่งทานน้ำหรืออาหารเข้าไปเพิ่มให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลจะดีที่สุดครับถ้าจะใช้มือล้วงเอาก้างปลาออกมาเลยจะได้ไหมครับคือการเอามือล้วงเนี่ยครับบางครั้งก็มีอันตรายเหมือนกันเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามือนั้นนะครับจะไปเกี่ยวก้างหลุดหรือว่าจะไปดันก้างให้ลึกเข้าไปเพราะนั้นการเอาออกโดยใช้วิธีการมองเห็นโดยตรงโดยแพทย์เนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่ายกเว้นถ้าส่องกระจกดูแล้วเห็นชัดๆอาจจะคีบออกมาได้แต่ไม่ควรสุ่มทำแบบที่เรามองไม่เห็นครับแล้วแพทย์มีวิธีเอาก้างปลาออกมายังไงล่ะครับเบื้องต้นก็จะเป็นการถามประวัตินะครับว่ากินปลาอะไรก้างใหญ่หรือก้างเล็กแล้วก็ชี้ตำแหน่งที่ติดแล้วก็การตรวจร่างกายก็เริ่มด้วยการใช้ไฟฉายกับไม้กดลิ้นดูบริเวณลำคอถ้าไม่เห็นก็มีวิธีการตรวจเช่นการทำเอ็กซเรย์การส่องกล้องเข้าไปดูเพื่อระบุตำแหน่งแล้วก็นำออกวิธีการนำออกถ้าสามารถเห็นแล้วก็ใช้ครีมคีบเข้าไปได้ถึงก็จะใช้ครีมคีบดึงออกมาได้เลยหรือว่านำออกผ่านการส่องกล้องทีนี้อาจจะมีบางกรณีที่ก้างติดแล้วก้างหลุดไปแล้วแต่อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนหรือรอยแผลที่ก้างฝังไว้เนี่ยบางครั้งอาจจะยังรู้สึกกลืนติดค้างได้อยู่โดยที่ก้างเนี่ยหลุดไปแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันครับถ้าไปพบแพทย์เพื่อเอาออกช้าหรือว่าปล่อยไว้นานจะอันตรายไหมครับก้างปลาติดคอถ้าไม่หลุดไปเองเนี่ยแล้วฝังลึกครับมีโอกาสเกิดอันตรายได้มากเหมือนกันครับโดยอาจจะเริ่มจากการอักเสบการติดเชื้อเกิดเป็นฝีเป็นหนองขึ้นมาซึ่งสามารถเซาะลึกเข้าไปได้เพราะฉะนั้นถ้าก้างปลาติดแล้วไม่นำออกเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าก้างปลาที่มีขนาดใหญ่ครับยิ่งมีอันตรายสูงในเรื่องของก้างปลาติดคอเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นภาวะที่มีความเร่งด่วนทางการแพทย์เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอาการเมื่อไหร่ก็สามารถจะมาพบแพทย์ได้ทันทีครับคุณหมอจึงแนะนำการระวังก้างปลาติดคอดังนี้ครับวิธีการระวังพยายามเอาก้างออกในขั้นตอนการเตรียมอาหารให้มากที่สุดที่สำคัญก็คือการเคี้ยวให้ละเอียดนะครับตรงนี้จะสามารถช่วยได้เยอะเพราะว่าเวลาเราเคี้ยวเนี่ยก็น่าจะรู้สึกได้ว่ามันมีก้างปนอยู่ก็ไม่ควรที่จะเคี้ยวเร็วกลืนเร็วเกินไปดังนั้นสรุปแล้ววิธีปฐมพยาบาลเมื่อก้างปลาติดคอที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับก็คิดว่าไม่ควรที่จะแชร์ต่อนะครับวิธีที่ว่ามานั้นไม่น่าจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเอาก้างปลาออกปฐมพยาบาลด้วยวิธีที่ผิดนอกจากจะไม่ช่วยชีวิตอาจยิ่งทำให้เสี่ยงอันตรายมากขึ้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์